Hi guys! Welcome sa vlog natin ngayon today guys. Ngayon guys, nandito ako sa likod namin. Sa likod namin guys. So guys, ito na. Ito ang season 4 na sinasabi ko sa inyong kalaki. Tara.好想和你在一起，并肩看天边的落日，并肩听林间的鸟语。Ay mga kapuso, na tuturuan ko kayo para magsalita ng Indiano sa mga tatadjik. Ngayon, ako po si Mark Jondel Cortez. Tuloy Jondel lang pangalan ko. Sa Facebook account ko at sa FB. Pati rin sa TikTok ko. So guys, tara, sili muna natin. ABDs na. Tingin mo si Paul. Ganda mo. Tade. Umalis ka at iwan mo ako mag-isa. Yes, no. Ano nga yun? Sabi sa yes, no? Yes, no. Hindi naman nangyari.
Adarte, humanda ka. May paparating ng laban. Siya lang nga guys mga kapuso. Yan ang tuturuan ko sa inyo. Sana. Bye! Saya vlog na lang guys!หลายพันปีก่อนข้าใช้ชีวิตด้วยใจนิ่งประดุจน้ำเพียงเรื่องเดียวที่ทำให้หัวใจข้ากระเพื่อมระรัวก็คือการได้พบเจ้า เจ้าคือแสงสลัวในราตรีมืดมิดที่ทำให้ข้าเห็นประกายแห่งแสงรักนิรันดร์ราชันมังกรได้เห็นเจ้าที่อยู่ในวัยสาวสะพรั่งแต่งงานออกเรือนเศร้าโศกเสียใจยึดมั่นหมายเดินเคียงคู่ไปกับเจ้าบนเส้นทางที่แสนไกลกลับได้แต่ซ่อนเจ้าไว้ในก้นบึ้งหัวใจบางครั้งชั่วชีวิตเป็นเพียงชั่วครู่แต่บางครั้งชั่วครู่กลับเป็นนิรันดร์คำสาบานถูกบันทึกไว้ในหอแห่งคำสาบานแล้วภายใน7 วันหลิวอิงก็จะตายเพราะคำสาบานเอาดวงวิญญาณมาให้ข้ามิเช่นนั้นจะพังหอหลวงเฟิงของเจ้าให้ราบคาบนางเป็นเพียงดวงวิญญาณที่ฟ้าและดินสร้างขึ้นไม่ต้องผ่านการเคี่ยวกรำบนโลกมนุษย์เจ้าคิดเวลาจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่กันผีวี่ถือรีบไปหลังจากเคราะห์ทั้ง3ข้าไม่มีทางยกเจ้าให้คนอื่นแน่แต่งงานกับข้าหรือไม่แยกจากตลอดกาลข้ายินดีผูกรวมเส้นผมกับท่านไปทุกภพทุกชาติรักนิรันดร์ราชันมังกรในเมื่อเจ้าชื่อหลิวอิงถ้างั้นขอมอบแสงหิ่งห้อยทุนภาให้เจ้า